เดินหน้ามันตรงๆเฉิดหน้ามันตรงๆบ่ต้องเล่นพวงมาลัยหลายไปเล่นห้ามเล่นพวงมาลัยนะเพราะหางสั่นนี่ว่าแต่ตั้งล่ําให้มันได้แล้วก็อย่าไปเลี้ยงมันหลายไปเลยอย่าห่องแห้งแล้วตกใจพอตามไปสอบพ่อก็รอใหม่พี่น้องถ้าถอยตรงเข้าซ่อมไปวนรถมากนะครับถอยเบียดแล้วเบียดแล้วเอาไหมหางสันมันอย่าพับไว้ต้องมือนิ่งๆไว้มันบ่คือหางเหงาปานใดแล้วพยายามอย่าไปเล่นห้ามเล่นพวงมาลัยนะเพราะว่าหางสันนี่ว่าแต่ตั้งล่ําให้มันได้แล้วก็อย่าไปเลี้ยงมันหลายมาอีกรอบนึงมันหักหลายมันเป๋แล้วมันขึ้นบ่ทันขั้นเป๋แล้วก็เรียบร้อยแล้วขั้นตั้งตรงแล้วค่อยเลี้ยงขั้นได้เป๋แล้วมันแนมบ่ทันน่ะขึ้นตามบัดนี้ตามบ่ได้แล้วเอาไหมมาไหมบอกเราไหมบอกเราแน่ว่าให้เราดึงตรงๆดึงหน้าตรงๆแล้วก็บ่ต้องเลี้ยงพวงมาลัยสามเถื่ออย่าไปเล่นพวงมาลัยคันเล่นแล้วมันไปหล่นหางสั่นมันพับไว้
ไปเลยเจ้าจะห่องแห้งแล้วตกใจเพราะตามไปตามไปได้ละตามเลยบ่เนี่ยตามลูกให้ได้บ่นี่ตามลูกแล้วอย่าเลี้ยงหลายมันก็ธรรมดาล่ะมันสิตกใจแน่ล่ะSee you tomorrow.